เอาละครับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการในการลบสิวแบบเร่งด่วนภายใน2นาทีโดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นั่นเองครับในการลบจะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับขั้นแรกให้เรามาที่ไฟล์ Open แล้วก็ไปหารูปที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอานางแบบคนนี้มาแล้วกันนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับให้เรากดมาที่ Channel ครับถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยไปที่ปุ่ม Windows แล้วก็กดมาที่ Channel ตรงนี้ได้เลยหลังจากนั้นแล้วนะครับให้มันที่ Layer Pool คลิกมา1ครั้งแล้วก็คลิกค้างลากมาที่ปุ่มบวกตรงนี้ฮะหลังจากที่เรา Copy เสร็จเรียบร้อยนะครับให้มาที่ Filter แล้วมาที่ Order ครับหลังจากนั้นมาที่ High Path โดยค่าของ Radiant ปกติก็คือ10ครับให้เราเปลี่ยนไปเป็น32เสร็จเรียบร้อยกดโอเคครับหลังจากนั้นมาที่ Image เลือกมาที่ Calculation หลังจากนั้นแล้วนะครับให้สังเกตที่ปุ่ม Branding ครับให้เรามาเปลี่ยนเป็น Hard Line แล้วก็กดโอเคครับแล้วก็ทำการเลือกแบบนี้อีก2ครั้งครับเมื่อเราครบเรียบร้อยนะครับก็จะได้ Alpha 3มาหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ Brush Tool ก็คือตัวนี้ทำการลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกครับในการลบที่เราใช้ Brush Tool เนี่ยนะครับเป็นการเอาส่วนที่ไม่ใช่สิวออกนั่นเองนะครับอย่างเช่นพวกตาพวกปากที่มันไม่ใช่สิวบนหน้าฮะลบออกให้หมดเลยจุดไหนที่มันยังดีอยู่บนหน้าของแบบเนี่ยให้ทำการลบออกเลยนะครับผมก็จะได้จุดสิวที่ผมต้องการลบเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็มาที่ปุ่มนี้ฮะคลิกเข้าไปจะได้หน้าตาแบบนี้มาก็เอาเมาส์คลิกมาที่ RGB มาที่ Choice ที่เป็น Layer ครับหลังจากนั้นมาที่เครื่องมือนี้ครับแล้วก็คลิกขวามาที่ Select Invert ขั้นตอนถัดมาที่ View แล้วก็เลือกมาที่ Extra ครับสุดท้ายที่สุดก็มาที่คีย์บอร์ดของเราครับกด Ctrl ค้างแล้วก็กด M ในการใช้งานกราฟมาที่จุดตรงกลางแล้วเอาเมาส์คลิกลากขึ้นไปเลยฮะเรียบร้อยนะครับเราก็มาเก็บงานกันมาที่ Spot Tool แล้วก็ติ๊กไปเลยครับจุดไหนที่มันยังแดงอยู่ก็ติ๊กให้หมดเลยเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะเป็นการลบสิวเกลี้ยงเกลาหน้าเนียนกริบเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ถ้ามองว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ